คนเคยสงสัยกันไหมคะว่าถ้าเราเอามนุษย์ไปปล่อยกลางป่าเปลือยมือเปล่าไม่มีอะไรเลยแล้วจับมาแข่งกับสิงโตกับชิมแปนซีกับหมีใครจะอยู่รอดได้นานกว่ากันคำตอบที่คนส่วนใหญ่คิดก็คือมนุษย์เนี่ยตายแน่นอนเลยแต่ความจริงที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบมันช็อกมากกว่าที่คิดค่ะเพราะว่ามนุษย์ไม่ใช่แค่รอดนะคะแต่กลายเป็นนักล่าที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์โลกด้วยซึ่งถ้าทุกคนก็สงสัยเหมือนกันว่ามนุษย์เนี่ยมันทั้งอ่อนแอเขียวเล็บอะไรก็ไม่มีแล้วรอดมาได้ยังไงวันนี้รายการ Curious Mind จะพาทุกคนไปหาคำตอบนี้กันค่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยเอาจริงๆนะคะถ้าเราลองเอาสเปคมนุษย์ไปกางเทียบกับสัตว์อื่นเนี่ยเราแทบจะแพ้ตั้งแต่ในมุ้งเลยล่ะเริ่มที่แรงกัดเลยซึ่งแรงกัดเนี่ยเราจะใช้หน่วยเป็น pounds per square inch หรือว่า psi ค่ะซึ่งก็เป็นหน่วยวัดแรงดันหรือว่าแรงกดต่อตารางนิ้วโดยในบริบทของแรงกัดหรือว่า bite force เนี่ยจะหมายถึงพลังงานที่กรามของสิ่งมีชีวิตสร้างขึ้นในพื้นที่1ตารางนิ้วซึ่งเป็นตัวชี้วัดความแข็งแกร่งในการกัดหรือว่าบดเคี้ยวค่ะและมนุษย์เรากัดได้แค่ประมาณ160 psi เท่านั้นในขณะที่พี่สิงโตล่อไป650 psi ค่ะคือถ้าแข่งกันแทะกระดูกเนี่ยเราก็แพ้ราบคาบละค่ะส่วนเล็บน่ะหรออย่าเรียกเล็บเลยเรียกเศษโปรตีนบางๆดีกว่าค่ะแค่ดีดผิดมุมก็หักและขนก็ไม่มีกันหนาวหนังก็บางโดนกิ่งไม้เกี่ยวนิดหน่อยก็เลือดซิบและโดนกระดาษบาดยิ่งซิบเข้าไปใหญ่เลยแถมทารกมนุษย์เนี่ยถือเป็นตัวภาระเบอร์ต้นๆของโลกเลยนะคะเพราะว่าต้องให้พ่อแม่ประคบประหงมอยู่หลายปีกว่าจะเดินคล่องในขณะที่ลูกม้านั้นเกิดมาไม่กี่ชั่วโมงก็วิ่งปลอและที่แสบที่สุดก็คือชิมแปนซีค่ะเห็นตัวเล็กๆหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูแบบนั้นน่ะแต่กล้ามเนื้อเขามีความหนาแน่นมากกว่าเราเกือบ2 เท่าเลยแปลว่าถ้าพี่ชิมแปนซีเกิดโมโหขึ้นมาเขาก็สามารถฉีกร่างคนทั่วไปได้ง่ายๆเหมือนฉีกกระดาษเลยค่ะสรุปคือมองมุมไหนเนี่ยมนุษย์เราก็ดูเหมือนตัวละครที่กดเลือกมาผิดชัดๆแล้วเราดันอยู่รอดมาจนครองโลกได้ยังไงปริศนามันอยู่ตรงนี้แหละค่ะและสิ่งที่ไม่มีใครเคยบอกเราในวิชาชีววิทยาตอนเด็กๆก็คือสาเหตุที่เราอ่อนแอเปราะบางขนาดนี้ไม่ใช่เพราะวิวัฒนาการเขาขี้เกียจหรือว่าลืมใส่ความเจ๋งมาให้เราหรอกนะคะแต่ความจริงคือวิวัฒนาการเขาจงใจให้เราเป็นแบบนี้ต่างหากเพื่อจะไปแลกกับอะไรบางอย่างที่คุ้มค่ากว่ามากนักมนุษยวิทยาเลสลีย์ไอโอโลกับปีเตอร์วีเลอร์เขาเคยเสนอทฤษฎีที่ชื่อว่า expensive tissue hypothesis ค่ะซึ่งทฤษฎีนี้ก็คือประมาณว่าร่างกายเรามันมีงบประมาณพลังงานจำกัดค่ะสมองของเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใช้พลังงานเปลืองมากชนิดที่ว่าเป็นตัวตึงเบอร์ 1เลยนะคะเพราะถึงแม้น้ำหนักสมองจะมีแค่ 2% ของร่างกายแต่พี่แกเล่นดูดพลังงานไปใช้ถึง 20% ของทั้งหมดเลยค่ะพอสมองกินจุขนาดนี้ร่างกายก็เลยต้องตัดสินใจตัดงบส่วนอื่นออกไปซึ่งหวยก็ไปตกอยู่ที่กล้ามเนื้อกับลำไส้ของเรานั่นเองค่ะเรายอมแลกกล้ามเนื้อล่ำๆของชิมแปนซีเพื่อเอาพลังงานมาเลี้ยงสมองให้เราคิดอะไรซับซ้อนได้แทนฟังดูเหมือนเป็นดีลที่ขาดทุนย่อยยับในตอนแรกใช่ไหมคะแต่อันที่จริงนี่คือดีลเปลี่ยนโลกเลยค่ะเพราะในขณะที่สัตว์อื่นยุ่งอยู่กับการพัฒนาเขี้ยวกรงเล็บหรือว่าเกราะหนาๆเนี่ยมนุษย์เราใช้ช่วงเวลานั้นพัฒนาภาษาการวางแผนและการประดิษฐ์อาวุธขึ้นมาแทนค่ะซึ่งเริ่มง่ายๆแค่จากก้อนหินก้อนเดียวนี่แหละค่ะที่ทำให้เราขยับขึ้นมาอยู่บนของห่วงโซ่อาหารได้สำเร็จแต่มันมีไม้ตายอีกอย่างหนึ่งค่ะที่มนุษย์เราซ่อนไว้ใต้กางเกงซ่อนไว้ในร่างกายและสิ่งนี้แหละค่ะที่เปลี่ยนให้นักล่าที่ดูน่าเกรงขามที่สุดกลายเป็นเหยื่อมานักต่อนักแล้วซึ่งขอบอกก่อนนะคะว่ามันไม่ใช่ปืนไม่ใช่ไฟและไม่ใช่ความฉลาดด้วยค่ะแต่มันคือขาสองข้างของเรานี่แหละค่ะฟังแล้วก็ดูตลกใช่ไหมคะขาสั้นๆวิ่งนิดเดียวก็หอบแหกแล้วเนี่ยนะจะไปสู้อะไรเขาได้แต่คุณแดเนียลเลเบอร์แมนจากฮาร์วาร์ดเขาก็ชี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยแหละคือนักวิ่งมาราธอนตัวจริงของโลกใบนี้เลยเพราะว่าร่างกายของเราถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะทั้งเท้าที่โค้งรับแรงกระแทกเส้นเอ็นร้อยหวายที่ยาวก็ช่วยประหยัดพลังงานเวลาวิ่งและที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีเหงื่อค่ะในขณะที่สัตว์อื่นพอวิ่งไปนานๆตัวก็จะร้อนจัดจนตับแลบเพราะว่าระบายความร้อนได้แค่การหอบหายใจแต่มนุษย์เราวิ่งไปเหงื่อออกไปเครื่องยนต์เราก็เลยไม่น็อกง่ายๆค่ะนักล่าบรรพบุรุษของเราก็เลยใช้วิธีที่เรียกว่า persistence hunting หรือว่าการล่าแบบมาราธอนก็คือไม่ต้องวิ่งให้เร็วเพื่อแซงเสือหรอกค่ะแค่วิ่งตามเหยื่อไปเรื่อยๆกลางแดดเปรียงๆเนี่ยแหละตามไปสัก2 ชั่วโมง6 ชั่วโมงตามจนเหยื่อมันงงว่าแกจะตามฉันไปถึงไหนจนสุดท้ายเหยื่อก็ร้อนจัดจนเหนื่อยตายลมพับไปเองแล้วเราก็เดินเข้าไปเก็บแต้มแบบชิวๆนี่แหละค่ะวิธีนักล่าสายอึดของจริง
แต่ถ้าจะถามว่าอะไรคือกุญแจดอกสุดท้ายที่ล็อกตำแหน่งเจ้าโลกให้เราแบบถาวรก็ต้องยกความดีความชอบให้ไฟเลยค่ะซึ่งนักชีววิทยาจากฮาร์วาร์ดเขาก็อธิบายไว้ได้น่าสนใจมากว่าการที่บรรพบุรุษเราเริ่มรู้จักการทำอาหารถือเป็นจุดหักเหที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติเลยเพราะเมื่อประมาณ 780,000 ปีก่อนพอเราเปลี่ยนจากการเคี้ยวเนื้อดิบๆมาเป็นของสุกเนี่ยร่างกายเราก็จะดึงแคลอรี่จากอาหารพวกแป้งพวกโปรตีนออกมาได้มากกว่าเดิมมหาศาลเลยค่ะแล้วผลที่ตามมาก็คือลำไส้เราทำงานสบายขึ้นเยอะเลยไม่ต้องเสียพลังงานไปกับการย่อยของแข็งๆเหนียวๆทั้งวันพลังงานที่ประหยัดได้ก็ถูกส่งตรงไปอัปเกรดสมองต่อได้ทันทีค่ะลองคิดดูนะคะว่าชิมแปนซีเนี่ยต้องใช้เวลาเกือบครึ่งวันไปกับการนั่งเคี้ยวอาหารดิบๆแข็งๆให้แหลกแต่มนุษย์เราใช้เวลาเคี้ยวน้อยลงเยอะมากและเวลาที่เหลือนั่นแหละค่ะที่เราเอามานั่งล้อมวงคุยกันวางแผนเวลาสัตว์ยังไงให้ได้ตัวใหญ่ขึ้นหรือกระทั่งสร้างสังคมและวัฒนธรรมขึ้นมาสรุปง่ายๆก็คือการเข้าครัวทำอาหารนี่แหละค่ะที่สร้างมนุษย์ขึ้นมาจริงๆสุดท้ายแล้วทุกอย่างที่เราคุยมามันก็เชื่อมโยงกันหมดเป็นทอดๆเลยค่ะตั้งแต่เริ่มใช้ไฟทำอาหารทำให้ลำไส้เล็กลงแต่สมองใหญ่ขึ้นพอสมองใหญ่ขึ้นเราก็สร้างภาษามาคุยกันได้พอคุยกันรู้เรื่องเราก็รวมกลุ่มล่าด้วยกันได้สำเร็จจนเกิดเป็นวัฒนธรรมและการสะสมความรู้แบบรุ่นสู่รุ่นซึ่งนี่แหละคือหมายเด็ดที่สุดเพราะว่าสัตว์ชนิดอื่นพอตายไปความรู้ก็ตายตามไปด้วยแต่มนุษย์เราสอนกันข้ามศตวรรษเลยค่ะเราไม่ได้แข็งแกร่งกว่าสัตว์อื่นในแง่พละกำลังเลยแต่เราชนะเพราะว่าเราเปลี่ยนกติกาการเล่นให้มาอยู่ในเกมที่เราถนัดนั่นเองส่วนใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังติดใจเรื่องราวของพี่ๆบรรพบุรุษเรานะคะว่าถ้าเขาฉลาดและเก่งกันขนาดนี้วันๆหนึ่งเขาทำอะไรกันบ้างต้องตื่นมาล่าสัตว์ทั้งวันจนไม่ได้พักเลยหรือเปล่าเราก็ได้ทำคลิปสรุป1 วันของมนุษย์ยุคหินนะคะว่าเป็นยังไงไปแล้วแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วนะคะส่วนถ้าใครที่สงสัยย้อนกลับไปว่ามนุษย์นี่มันเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ที่เริ่มมาเดิน2 ขาหรือเปล่านะเราก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะว่าทำไมมนุษย์ถึงเดิน2 ขามนุษย์เริ่มเดิน2 ขาตั้งแต่เมื่อไหร่ลิงก์อยู่ข้างล่างแล้วเช่นกันค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเพิ่มเติมก็สามารถใช้ปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้นะคะแล้วเราจะมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ